สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่ภาคใต้มั้งเราอยู่ณที่มีชื่อยาวไกลทะเลหมอกบ้านไหนไม่รู้เราจะไปชมกันว่าทะเลหมอกมีอะไรบ้างนี่ครับทะเลหมอกในตำนานกล่าวไว้ว่าแถวนี้จะเป็นทะเลเคยเป็นทะเลมาก่อนโพไซดอนเคยอยู่ทุยไม่ใช่แหละนี่ภาพสวยงามหาไม่ได้ครับของคนที่อยู่กรุงเทพผมพูดอย่างนี้เพราะเป็นความจริงมีคนมาถ่ายรูปชมวิวกันเยอะตอนนี้เขารวมพลอยู่ตรงนู้นน่ะเป็นภาพที่สวยมากคุณลองมองดีๆสิครับเหมือนมันกำลังขยับฟังเสียงนกร้องแล้วผมจะไม่บ่นแล้วคุณจงฟังเสียงทุกอย่างที่ธรรมชาติมีได้เลยครับดวงอาทิตย์ขึ้นตอนนี้เราถึงช่วงไคลแม็กซ์ของทะเลหมอกคือพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าสวยนะครับไม่ขึ้นเลยแล้วเราไปดูอย่างกันต่อตอนนี้เรากลับมาอยู่กันในกลุ่มของคนที่เขาจะมามันเป็นทะเลหมอกที่สวยงามมันเป็นภาพที่สวยงามภาพนี้อาจจะได้ลง Facebook หรือ YouTube ในไม่ช้าแต่คนที่ได้ชมอยู่นี้ให้กรุณากดไลค์แล้วก็เขียนมานะนั้นขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ